สวัสดีวันฝนตกค่ะกลับมาพบกับพากินพาอร่อยอีกเช่นเคยนะคะวันนี้พามาอร่อยกับนี่ค่ะเต้าเจี้ยวหลนค่ะนี่เป็นอาหารไทยดั้งเดิมนะคะแล้วก็ทานคู่กับปลาสลิดตัวใหญ่เลยค่ะอืมตัวใหญ่มากโอเควันนี้มาฉลองฝนตกเลยค่ะเมื่อวานร้อนมากวันนี้ฝนตกยังไงกันไม่ทราบนะคะอากาศวันนี้เราทานกับนี่ข้าวสวยกันนะคะโอเคเราไปเริ่มทานกันเลยไหนชิมดูก่อนมีลูกโดดด้วยค่ะนี่ลูกโดดเต็มเลยนี่ค่ะลูกโดดเต็มเลยเดี๋ยวเราชิมกันก่อนจะมันกะทิมีหมูสับปนมันแล้วก็มีเปรี้ยวๆด้วยนะคะโอเคอยากทานกับอะไรก่อนเอามะเขือก่อนทอดมะเขือก่อนแก่ไปหน่อยทานได้นี่ค่ะมาใส่อย่างนี้เลยนี่ค่ะทานด้วยกันนะคะทานลูกโดดด้วยจะได้ไม่เลี่ยนนะคะเพราะว่าเขามีส่วนผสมของกะทิบางคนอาจจะเลี่ยนได้อร่อยเลยค่ะนี่ค่ะทานกับผักชีตัวใหญ่ๆเลยค่ะกรอบชิ้นใหญ่ๆเลยฟินมากตักลูกโดดไปด้วยอร่อยเลยค่ะวันนี้ก็มีผักหลายอย่างนะคะมีกระหล่ำปีแล้วก็เหล่ามะเขือทั้งหลายมีแตงกวาด้วยค่ะแล้วก็มีผักชีหอมนะคะทานกับกระหล่ำปีก็ได้นะคะมันต้องตักราดให้ชุ่มๆถึงอร่อยเต้าเจี้ยวหล่นจะหวานนำนิดนึงนะคะอร่อยมากเนื้อแน่นๆเลยค่ะปลาสลิดท้องอร่อยจากบัวก้างค่ะหวานมันๆค่ะ
2 ตัวน่าจะทานไม่หมดปลาสลิดตัวนี้ตัวใหญ่มากดูสิตัวใหญ่มากแตงกวาค่ะกรอบมันเยิ้มๆเลยทุกคนดูฟินมากนี่ค่ะราดเต้าเจี้ยวหล่นลงไปเลยทานลูกโดดไปตัดเลี่ยนได้นะคะนี่เอาผักชีเข้าไปรอก่อนเลยค่ะตามอร่อยมากแซ่บมากค่ะอร่อยหางอร่อยอะกรอบเช็ดปากหน่อยเดี๋ยวจะมูมามเกินไปมะเขือเปราะค่ะอ่อนๆเลยโอ้
อร่อยลืมอ้วนไปเลยค่ะเอาก้างออกก่อนตัวใหญ่ก้างใหญ่วางก่อนค่ะน่ากินมากเพื่อนๆตักข้าวมาทานด้วยกันเลยนะดูเนื้อทั้งนั้นทุกคนทานน้ำหน่อยค่ะแก้วจิ๊ดจัดยังมาเป็นเพื่อนเหมือนเดิมแตงกวาค่ะใส่ลงไปเลยนี่ต้องท้องอยู่แล้วค่ะอร่อยแต่ต้องระวังสุดเล็กตัวนี้ให้น้องเป็นอิสระไปก่อนค่ะให้น้องเป็นอิสระไปก่อนตัวนี้ข้าวหมดยังอร่อยอยู่เลยอ่ะ
มอร่อยจริงๆคราวนี้ข้าวหมดไปตั้งนานแล้วแต่ยังแซ่บอยู่นี่ค่ะแทบจะไม่เหลือแล้วค่ะอร่อยมากสำหรับเต้าเจี้ยวหล่นในวันนี้นะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พากินกับพาอร่อยด้วยนะคะแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ